สวัสดีค่ะอุ้ม66 Property นะคะวันนี้อุ้มอยู่ที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะคะอยู่ในโครงการ Land and House แม่โจ้ค่ะวันนี้อุ้มจะพามาชมบ้านหลังหนึ่งนะคะเป็นบ้านสำหรับขายนะคะขนาด4ห้องนอน3ห้องน้ำนะคะเป็นบ้านสไตล์ล้านนา Contemporary นะคะบ้านหลังนี้ค่ะอยู่บนพื้นที่342ตารางวานะคะมีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด450ตารางเมตรค่ะมีบ้านนะคะเป็นแบ่งเป็น2อาคารนะคะก็คือตัวบ้านหลักนะคะแล้วก็ทางนู้นจะเป็นเรือนรับรองนะคะเมื่อก่อนเนี่ยจะใช้งานเป็นออฟฟิศนะคะจะเป็นโรงเรียนสอนภาษานะคะเมื่อก่อนนี้แล้วก็มีศาลา2ศาลาค่ะตัวบ้านนะคะมีอายุประมาณ17ปีแล้วนะคะตั้งแต่ปี2004นะคะก็ถึงแม้ว่าตัวบ้านจะมีอายุการใช้งานแต่ก็ยังอยู่ร่วมสมัยอยู่นะคะบ้านหลังนี้ค่ะอยู่ในโครงการพฤกษวารีแล้วก็ตรงข้ามกับบ้านนะคะจะมีสระว่ายน้ำส่วนกลางซึ่งในโครงการพฤกษวารีนะคะซึ่งเป็นโครงการย่อยของ Land and House แม่โจ้จะมีบ้านแค่เพียง19หลังนะคะแต่ละหลังก็จะเป็นบ้านไซส์ขนาดใหญ่เลยนะคะเป็นบ้านหรูทั้งนั้นเลยค่ะเดี๋ยวอุ้มจะพาไปชมสระว่ายน้ำนะคะหรือบริเวณคลับเฮาส์ของโครงการย่อยก่อนนะคะค่ะห้องน้ำนะคะชายหญิงแยกกันนะคะแล้วก็จะมีทางขึ้นไปชั้น2นะคะห้องน้ำชายแล้วก็ห้องน้ำหญิงจะอยู่ทางนี้นะคะจะมีที่ล้างตัวค่ะเป็นชาวเวอร์นะคะปกติก็ไม่ค่อยได้มีคนมาใช้งานนะคะก็เลยดูสภาพเหมือนกับไม่ค่อยได้มีคนใช้เท่าไหร่แต่น้ำก็สะอาดนะคะตรงนี้จะเป็นสระเด็กค่ะตอนนี้เราอยู่ที่พื้นที่ส่วนกลางนะคะตรงนี้จะเป็นสระนะคะสระส่วนกลางซึ่งก็จะมีน้ำพุนะคะสามารถใช้ได้เพราะว่าที่บ้านนั้นก็ไม่มีสระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะแต่ว่าสามารถใช้งานที่สระนี้ได้ค่ะเดี๋ยวอุ้มจะพาไปชมในตัวบ้านหลักกันนะคะตอนนี้อุ้มอยู่หน้าบ้านนะคะมองขึ้นไปก็จะเป็นระเบียงบ้านชั้น2นะคะแล้วก็บริเวณรอบๆเนี่ยค่ะจะมีต้นไม้ใหญ่มากมายนะคะมีต้นดอกเหลืองอินเดียนะคะแล้วก็หูกระจงนะคะดอกลีลาวดีนะคะต้นไม้เยอะแยะมากเลยค่ะเพราะว่าเจ้าของเขาจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับสวนมากๆเลยนะคะถึงขนาดที่ว่าจ้างคนสวนนะคะเป็นเดือนเลยค่ะแล้วก็คนสวนนี่นะคะทำงานนะคะดูแลสวน6วันต่อสัปดาห์นะคะแล้วก็มีแม่บ้านอยู่ประจำด้วยค่ะบรรยากาศรอบๆนะคะของสวนนะคะหญ้านะคะไม่เคยแห้งเลยค่ะบรรยากาศดีมากเลยนะคะสวนนั้นก็เหมือนปอดของบ้านนะคะมีแล้วก็สดชื่นนะคะมีบริเวณนั่งเล่นนะคะหน้าบ้านเป็นเฉลียงหน้าบ้านหน้าห้องครัวนะคะก็จะเป็นสวนหินนะคะแล้วก็มีต้นหนวดปลาดุกนะคะแล้วก็ด้านข้างบ้านก็จะเป็นสวนแล้วก็ลานด้านนอกนะคะค่ะรั้วที่ติดกับเพื่อนบ้านก็ไม่ได้สูงนะคะแต่ก็มีความเป็น private แล้วก็ค่อนข้างปลอดภัยค่ะส่วนของห้องครัวนะคะส่วนนี้นะคะสร้างมาทีหลังซึ่งก็มีอายุประมาณ10ปีค่ะจะมีบานสไลด์นะคะแล้วก็มีประตูมุ้งลวดกันแมลงนะคะแต่กันยุงด้วยห้องครัวนี้นะคะจะมีขนาดกว้างมากๆเลยค่ะกว้างประมาณ40ตารางเมตรเลยนะคะลึกประมาณ12เมตรได้ค่ะแล้วก็กว้างประมาณ6เมตรนะคะ6-7 เมตรเลยนะคะเจ้าของบ้านนะคะเปิดร้านอาหารค่ะเขาบิ้วตู้เคาน์เตอร์นะคะมากมายเลยนะคะเพียงพอต่อการใช้งานนะคะมีเตาไฟฟ้านะคะเครื่องดูดอากาศนะคะและตรงนี้ก็มีเตาแก๊สด้วยค่ะเป็นซิงค์ล้างจานนะคะระบบน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะมีพัดลมเพดานค่ะนะคะมีอ่างล้างแก้วตรงนี้นะคะแล้วก็อ่างล้างจานตรงนี้ค่ะมีเคาน์เตอร์นะคะหรือทำเป็นโต๊ะรับประทานอาหารซึ่งเชื่อมกับตัวเคาน์เตอร์นะคะกลางหรือIsland Kitchen นะคะตู้ก็ใช้ออกแบบนะคะเป็น
ใช้วัสดุคุณภาพดีนะคะออกแบบคิทเช่นเป็นแบบฝรั่งนะคะเพราะว่าเจ้าของบ้านเป็นคนฝรั่งเศสนะคะเขาชอบทำอาหารมากๆเลยค่ะนะคะมีพื้นที่ใส่ของเยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วก็มีโอเว่นค่ะมีช่องใส่ตู้เย็นนะคะมีมุมนะคะมุมทำงานมุมดูทีวีนะคะตรงด้านนี้ก็ยังมีลิ้นชักนะคะสำหรับใส่ของนะคะก็สามารถที่จะจัดเก็บของได้อย่างเป็นระเบียบเลยนะคะปัญหาของบ้านก็คือถ้ามีห้องครัวเล็กหรือห้องเล็กเกินไปนะคะการที่เรามีที่เก็บของไม่เพียงพอก็ทำให้บ้านรกแล้วก็ดูไม่สวยค่ะเก็บกล่องอะไรที่เราไม่ใช้นะคะพอเราจะต้องเอามาใช้งานอีกทีจะได้ไม่เกะกะนะคะโอเคตอนนี้พาชมในส่วนของห้องครัวนะคะซึ่งเป็นห้องที่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะห้องครัวก็สามารถใช้เป็นห้องที่ทำกิจกรรมได้หลายอย่างนะคะติดกับห้องครัวค่ะจะเป็นห้องน้ำนะคะห้องน้ำสำหรับแขกนะคะเป็นห้องน้ำประจำสำหรับชั้นล่างนะคะก็จะมีโถชักโครกแล้วก็โถของผู้ชายนะคะแล้วก็มีอ่างล้างมือตรงนี้ค่ะตรงนี้จะมีประตูเล็กๆนะคะจะเป็นบันไดนะคะขึ้นไปชั้น2นะคะจะมีตู้เก็บรองเท้าแล้วก็ตู้เก็บของใต้บันไดนะคะแผ่นกล้องช้าๆนะคะลูกค้าจะได้ไม่เวียนหัวนะคะทางขึ้นบันไดไปชั้น2ค่ะพื้นนะคะเป็นไม้สักนะคะนี่สมัยก่อนนะคะด้วยความที่บ้านเนี่ยค่อนข้างมีอายุนะคะวัสดุที่ใช้เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วก็จะเป็นไม้1 แผ่นนะคะเป็นชิ้นๆเลยนะคะเป็นไม้หน้า4นะคะยาวเดี๋ยวนี้หายากค่ะจะเป็นไม้ปาเก้ชิ้นเล็กๆนะคะกระจกนะคะกระจกสีนะคะมีเหล็กดัดด้วยค่ะเพื่อความปลอดภัยตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้น2นะคะของบ้านโซนที่1นะคะทางบ้านจะมีทั้งหมดนะคะตัวบ้านหลักจะมี2โซนคือโซนนี้แล้วก็ห้องสันทนาการนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ห้องนั่งเล่นชั้น2ค่ะจะเป็นในห้องที่อยู่ด้านหน้าของบ้านนะคะหันไปด้านหน้าของบ้านจะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะก็จะเป็นมุมที่มีหนังสือของเด็กนะคะแล้วก็มุมของเล่นเด็กนะคะเจ้าของบ้านมีลูกสาว1 คนนะคะตอนนี้ก็อายุประมาณ13 ปีแล้วค่ะนะคะเป็นลูกสาวคนเดียวนะคะตัวบ้านค่ะตกแต่งนะคะ Interior Design เนี่ยเพราะว่าบ้านหลังนี้นะคะเป็นสไตล์ล้านนา Contemporary นะคะดีไซน์ในการออกแบบภายในนะคะการ build in ก็จะเน้นไปที่แบบสไตล์ล้านนานะคะไม่ว่าจะเป็นคิ้วนะคะเป็นเพดานนะคะการใช้ไม้สักนะคะมุมกรอบรูปต่างๆนะคะก็จะเป็นแบบล้านนาค่ะกระเบื้องแบบล้านนานะคะตอนนี้เราอยู่ที่ระเบียงหน้าบ้านเลยนะคะที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นส่วนของระเบียงที่อยู่เหนือโรงรถนะคะจะเป็นลานจอดรถข้างล่างสามารถจอดรถได้2 คันค่ะตรงนี้ที่จริงเราจะมีแผ่นปูพื้นนะคะแต่ว่าด้วยความที่เจ้าของบ้านก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านก็เลยเก็บออกนะคะเพื่อแบบว่าไม่ให้โดนแดดโดนฝนมากก็จะได้ไม่ผุนะคะต้นไม้ใหญ่นะคะร่มรื่นมากๆเลยตรงระเบียงหน้าบ้านค่ะก็จะมีซุ้มแบบลานนานะคะมีตัวหนังสือลานนาเขียนไว้ตรงนี้นะคะก็อ่านไม่ค่อยออกค่ะเขาเรียกว่าบ้านเรือนแก้วก็พยายามจะเดานะคะว่าตรงนี้เขียนว่าบ้านเรือนแก้วเมื่อก่อนเคยเรียนนะคะสมัยตอนเรียนมัธยมแต่ว่าตอนนี้จำไม่ได้แล้วค่ะลืมไปหมดแล้วนะคะมีต้นจำปีต้นใหญ่ๆนะคะแล้วก็มีซุ้มบันไดค่ะซุ้มบันไดแบบทางเหนือนะคะก็จะเปิดปิดได้นะคะแล้วก็ราวระเบียงนะคะทำด้วยไม้นะคะทาสีเข้มค่ะก็จะเป็นเฉลียงบันไดลงมาแบบนี้นะคะมีที่นั่งพักตรงกลางตรงระหว่างกลางบันไดนะคะก็เป็นแบบดีไซน์ของบ้านทรงไทยหรือบ้านทรงล้านนาโบราณเลยค่ะก็จะเป็นแบบนี้เพียงแต่ต้องการให้ได้แบบบรรยากาศผสมผสานระหว่างความเป็นไทยแล้วก็ความเป็นยุโรปนะคะก็เลยออกแบบมาแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนนะคะในชั้น2ต่อค่ะเดี๋ยวเราเดินมาที่รอบๆนะคะเป็นทางเดินเชื่อมมาในส่วนของชั้น2นะคะก็จะมีมุมต่างๆที่ตกแต่งแบบล้านนานะคะมุมขันโตกนะคะรูปน้องนะคะใส่ชุดล้านนานะคะชุดเหนือค่ะการตกแต่งทั้งหมดนะคะมุมเล่นหมากรุกค่ะมุมพักผ่อนที่บ้านหลังนี้มีหลายมุมนะคะน่าเสียดายจังเลยค่ะแต่ว่าเจ้าของบ้านก็ไม่ค่อยได้อยู่ค่ะตอนนี้ผมอยู่ในส่วนของห้องนอนใหญ่นะคะเป็นห้องนอนของเจ้าของบ้านค่ะซึ่งจะมีระเบียงทั้งหมด2ระเบียงนะคะเรามีระเบียงกว้างที่ออกไปชมสวนค่ะตอนนี้พี่เขาก็กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่นะคะวันหนึ่งพี่เขาก็รดอยู่หลายรอบนะคะแล้วก็มีการเพาะเลี้ยงต้นไม้เพิ่มด้วยค่ะตรงไหนเหี่ยวตรงไหนตายก็มีเปลี่ยนไว้ตลอดเวลาเลยนะคะตัวนี้สามารถที่จะเพิ่มเป็นอะไรนะโต๊ะนั่งอ่านหนังสือนั่งจิบกาแฟได้นะคะตอนนี้เราอยู่ที่ห้องนอนใหญ่ค่ะห้องนอนใหญ่ก็จะมีนะคะเพดานเล่นมีลูกเล่นนะคะเป็นคิ้วนะคะแล้วก็ผนังหัวเตียงก็จะเป็นสีฟ้าเทอร์ควอยซ์นะคะทำด้วยบุด้วยผ้าไหมค่ะแล้วก็เป็นเตียงบิวอินทำด้วยไม้สักนะคะประตูหน้าต่างกรอบไม้สักนะคะบานเฟียมนะคะออกมาที่ระเบียงนะคะเห็นวิวของสวนของเพื่อนบ้านค่ะแต่ตรงนี้นะคะมันเป็นเหมือนที่เปล่านะคะแต่คิดว่าน่าจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะคะเพราะว่ามีรั้วเชื่อมนะคะอาจจะซื้อที่เผื่อไว้นะคะในอนาคตค่ะพื้นเป็นปาเก้ไม้สักนะคะมียกพื้นและระดับมาตรงนี้นะคะเป็นมุมอ่านหนังสือนะคะเก็บหนังสือที่นี่เขาชอบอ่านหนังสือกันมากเลยนะคะทุกห้องผมจะเห็นหนังสือเยอะมากเลยค่ะมีมุมดูทีวีนะคะมีเครื่องปรับอากาศ8 ทิศทางนะคะฝังอยู่บนฝ้าเพดานนะคะค่ะผ้าม่านสีขาวนะคะนี่ก็ดูแล้วก็ทำจากผ้าไหมนะคะเนี่ยสะอาดตามากอ้อมีบิวอินคลอเซ็ต2 อันนะคะมีตู้เสื้อผ้า walk in 2 ตู้นะคะอันนี้ผมหาสวิตช์ไฟไม่เจอไม่เป็นไรค่ะอีกตู้หนึ่งค่ะเป็นของคุณผู้หญิงคุณผู้ชายค่อนข้างใหญ่นะคะแล้วก็เดินเข้ามาได้นะคะมีตู้เซฟมีช่องใส่เสื้อแขวนเสื้อ2 ฝั่งนะคะมีที่แขวนกางเกงนะคะมีลิ้นชักนะคะเก็บของได้เยอะค่ะมุมตรงนี้นะคะก็มีโต๊ะทำงานเพิ่มอะค่ะเผื่อแบบว่าดึกๆแล้วก็มีไอเดียพุ่งอยู่ก็สามารถที่จะนั่งทำงานได้นะคะตอนนี้อยู่ที่ห้องน้ำในห้องนอนมาสเตอร์นะคะก็จะเป็นห้องน้ำสวีทนะคะที่มีจากุชี่ค่ะจากุชี่ระบบน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะมีม่านบังแดดนะคะแต่ข้างนอกก็มีจัดสวนไว้นะคะให้น่ารักมุมจุกจิกนะคะมีอ่างล้างหน้า2 อ่างนะคะแล้วก็เคาน์เตอร์เนี่ยค่ะเป็นหินแกรนิตนะคะตรงนี้เป็นที่วางของนะคะเมื่อก่อนนี้จะมีตู้เย็นเล็กๆ1 อันนะคะเอาไว้เก็บเครื่องสำอางนะคะหรือเก็บน้ำดื่มไปดื่มตอนกลางคืนได้จะได้ไม่ต้องลงไปชั้นล่างนะคะห้องน้ำนะคะตรงนี้แล้วห้องชาวเวอร์นะคะจะเป็นห้องชาวเวอร์ระบบน้ำร้อนน้ำเย็นแล้วตรงนี้จะเป็นถ้าเราปิดประตูนะคะแล้วก็เปิดระบบไอ้น้ำนะคะเราสามารถที่จะอบไอ้น้ำในห้องนี้ได้ด้วยนะคะเพราะว่าจะมีหัวเจ็ตอยู่ข้างล่างค่ะข้างล่างนี้เลยนะคะเดี๋ยวไปชมห้องนอนอีก2 ห้องค่ะอยู่ทางปีกฝั่งนู้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องที่2นะคะซึ่งจะขนาดใหญ่รองลงมานะคะเปิดประตูเข้ามานะคะก็จะมีการทาสีฟ้าอ่อนๆห้องนี้จะสีไม่เหมือนห้องคนอื่นนะคะเพราะว่าเป็นห้องของ
น้องนะคะลูกสาวของเจ้าของบ้านเขาอายุ13 ปีแต่เขาค่อนข้างที่เป็นศิลปินนะคะน้องเขาจะชอบเพ้นท์เองอะไรเองนะคะอันนี้ก็จะมีตู้เสื้อผ้าเก็บของเล็กๆนะคะแล้วก็มีห้องน้ำค่ะห้องน้ำ1 อ่างล้างหน้าแล้วก็มีห้องชาวเวอร์ที่มีเครื่องติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะแล้วก็มีที่นั่งนะคะที่เป็นท็อปหินแกรนิตนะคะที่วางของก็ประตูแบบไทยนะคะปิดแบบนี้แต่ว่าห้องน้ำสไตล์ฝรั่งค่ะผนังห้องทาด้วยสีฟ้านะคะเพราะว่าสีฟ้าสีโทนน้ำเงินเนี่ยเป็นสีโปรดของลูกสาวค่ะก็จะเป็นห้องที่ลูกสาวใช้สตัดดี้นะคะก็จะมีโต๊ะทำงานมีหนังสือนะคะน้องเฟลีนนะคะ walk-in closet ขนาดใหญ่นะคะตู้เสื้อผ้าบิวอินขนาดใหญ่ก็ตามสไตล์วัยรุ่นนะคะก็มีของใช้ของแต่งตัวกระเป๋าสะพายนะคะเยอะแยะมากมายเสื้อผ้านะคะน้องก็เรียนโรงเรียนอินเตอร์นะคะจะมีเสื้อผ้าตามสไตล์วัยรุ่นต่างๆค่ะนะคะแล้วก็มีประตูบานเลื่อนนะคะไว้ปิดค่ะมีเปียโนไว้ซ้อมนะคะเป็นโนสีขาวน่ารักค่ะถัดเข้ามานะคะมีผ้าม่านแบ่งโซนนิดนึงนะคะให้เป็นห้องนอนค่ะอันนี้เป็นห้องของน้องนะคะน่ารักมากเลยนะคะมุมเล็กๆที่น้องจัดเองนะคะตามภาษาวัยรุ่นผู้หญิงนะคะก็จะน่ารักมากเลยค่ะกดมุ้งมิ้งนะคะแล้วก็น้องเป็นคนที่เพ้นผนังห้องเองนะคะก็จะเห็นได้ว่าน้องชอบวาดภาพชอบเล่นดนตรีนะคะเวลามีมุมให้เพื่อนๆมาเวลามานอนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะห้องนี้ค่อนข้างกว้างนะคะก็ขนาดเท่าๆกับห้องครัวข้างล่างเลยก็คือประมาณขนาดมากกว่า40 ตารางเมตรเลยนะคะถัดมาจากห้องนอนนี้นะคะจะเป็นห้องนอนที่อยู่ตรงกลางนะคะก็จะเป็นห้องนอนที่มีขนาดเล็กสุดจะใช้สำหรับเป็นห้องนอนแขกนะคะการตกแต่งก็ยังเป็นสไตล์ล้านนานะคะเข้ามาก็จะเจอประตูห้องน้ำแบบล้านนานะคะแล้วก็มีห้องน้ำนะคะอ่างล้างหน้าแล้วก็ห้องชาวเวอร์ที่ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นไว้นะคะมีประตูกั้นนะคะตู้เสื้อผ้าค่ะบิวอินนะคะเป็นห้องนอนสำหรับแขกค่ะมีชั้นวางหนังสือนะคะมีทีวีห้องนี้ก็จะเรียบง่ายนะคะมีเตียง1 เตียงสำหรับแขกแล้วก็มีมุมนั่งทำงานนั่งอ่านหนังสือนะคะค่ะตอนนี้นะคะเราก็ชมชั้น2โซนแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปชมโซนที่2ซึ่งเป็นโซนตรงกลางนะคะที่มีห้องสันทนาการค่ะตอนนี้นะคะอุ๋มอยู่ที่ในส่วนเชื่อมของโซน1นะคะกับโซนที่2นะคะหรือโซนตรงกลางซึ่งตรงนี้ก็คือห้องสันทนาการที่อุ๋มเล่าให้ฟังนะคะรอบๆก็จะเป็นนะคะมีบ่อปลานะคะมีน้ำพุค่ะนะคะมีบ่อเลี้ยงปลาโรยด้วยหินนะคะรอบๆบ้านเนี่ยสวนเนี่ยจะจัดเป็นสวนสนามหญ้านะคะแล้วก็สวนหินนะคะตรงนี้ก็จะมีเฉลียงซึ่งเป็นเฉลียงนั่งเล่นนะคะอยู่ทางนอกบ้านนอกห้องครัวนะคะก็จะมีสามารถที่จะนั่งดื่มหรือทานของทานเล่นได้ตรงบริเวณนี้นะคะจะมีทางเดินนะคะรอบบ้านเลยอันนี้จะเป็นมุมหลังห้องครัวค่ะก็จะมีปั๊มน้ำนะคะค่ะมีต้น Bird of Paradise นะคะรอบรั้วเลยค่ะปลูกตามริมรั้วไปนะคะเดี๋ยวเราไปชมห้องสันทนาการก่อนค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปชมห้องแม่บ้านต่อห้องสันทนาการนะคะจะเป็นห้องที่กุกระจกแล้วก็เป็นห้องขนาด5 เมตรคูณกับ6 เมตรนะคะห้องนี้นะคะใช้เป็นห้องรับรองแขกก็ได้ค่ะแล้วก็หรือจะใช้เป็นห้องเล่นของลูกหรือว่าซ้อมดนตรีนะคะจะเป็นสตูดิโอหรือถ้าหากลูกค้านะคะชอบเล่นโยคะนะคะถ้าเกิดเราเคลียร์อุปกรณ์ทุกอย่างก็สามารถใช้ห้องนี้เป็นห้องเป็นโยคะสตูดิโอหรือว่าห้อง
ทำงานศิลปะหรือเวิร์กช็อปได้เช่นกันค่ะนะคะมีแอร์อยู่ตรงนี้นะคะมีช่องแอร์ค่ะต่อไปนะคะเราจะเดินผ่านสวนหินนะคะมาห้องด้านหลังซึ่งห้องด้านหลังเนี้ยจะเป็นห้องแม่บ้านนะคะซึ่งจะมีชั้นเก็บของนะคะวางอุปกรณ์ช่างนะคะแล้วคุณอ้อนใช่ไหมคะคุณอ้อนหรือคุณออนค่ะคุณออนนะคะคุณออนแม่บ้านเราก็จ้าเอกันคุณออนที่อายก็หลบไปแล้วนะคะก็จะมีเครื่องซักผ้าอบผ้าเป็นห้องทำงานแม่บ้านนั่นเองนะคะเป็นห้องซักรีดนะคะซึ่งเมื่อก่อนนี้เราก็ใช้เป็นห้องนอนแม่บ้านนะคะก็มีตู้เสื้อผ้าให้หนึ่งหลังนะคะแล้วก็ถ้าเราเคลียร์ชั้นออกเนี่ยก็สามารถที่จะทำเป็นห้องนอนได้นะคะเพราะว่ามีห้องน้ำในตัวค่ะนะคะมีห้องน้ำในตัวมีอ่างล้างหน้านะคะแล้วก็มีห้องชาวเวอร์ค่ะตรงนี้อาจจะต้องปรับปรุงนิดหน่อยนะคะถ้าต้องการใช้งานเป็นห้องนอนเพิ่มนะคะแต่ตอนนี้เป็นห้องทำงานแม่บ้านนะคะซึ่งสะดวกแบบนี้น้องหมานะคะน้องหมาเดี๋ยวลูก ชอบให้วิ่งไล่น้องหมานะคะเพิ่งมาเนาะเป็นน้องหมาตัวผู้รักมากตอนนี้อยู่บริเวณสวนนะคะเป็นสวนตรงกลางนะคะเชื่อมระหว่างบ้านหลักนะคะบ้านหลักแล้วก็เรือนรับรองตอนนี้นะคะเราอยู่บริเวณด้านข้างบ้านตรงนี้คือน้องบีข้ามมันตรงนี้เลยค่ะถ้าอยู่ตรงนี้เราจะเห็นว่าด้านข้างนี้ค่ะคือระเบียงของห้องนอนใหญ่นะคะระเบียงของห้องนอนใหญ่แล้วก็ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะคะข้างล่างนี้คือห้องสันทนาการนะคะค่ะแล้วเราก็มีศาลา2ศาลาค่ะคือศาลาด้านนี้นะคะวิวด้านหน้านั่นคือสระว่ายน้ำส่วนกลางที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ค่ะข้ามถนนไปแค่10 เมตรก็ถึงสระว่ายน้ำแล้วค่ะนะคะสนามหญ้านะคะปูด้วยหญ้ามาเลยนะคะเขียวตลอดเวลาเลยนะคะเพราะว่าพี่คนสวนเขาขยันทำงานมากเลยค่ะค่ะมีซุ้มแบบลานนาอีกแล้วนะคะเราจะเดินต้าต่อนยอนไปที่อาคารรับรองนะคะตามแบบล้านนาเราต้องกังจ้องนะคะเดินมาที่ศาลานะคะเป็นศาลาริมน้ำรอบมีน้ำล้อมรอบนะคะสามารถเลี้ยงปลาเลี้ยงไม้น้ำได้นะคะเอาไว้นั่งเล่นนะคะจริงๆแล้วเหมาะกับการเอาขันโตกมาตั้งนะคะกินข้าวตอนกินข้าวแรงกันนะคะจิ้มข้าวเหนียว ก็จินตนาการไปนะคะตามสิ่งที่เห็นนะคะตรงนี้ก็จะเป็นจั่วล้านนา2 ชั้นนะคะสวยงามมากเลยค่ะดูเก่าก็มีความขลังอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยน้องหมาก็ตามนะคะเราเล่นด้วยกันค่ะเราก็ข้ามน้ำมานะคะข้ามมาจนถึงเรือนรับรองนะคะก็จะมีน้ำพุ2 น้ำพุนะคะน้ำมาแล้วค่ะก็สามารถเลี้ยงปลาสวยงามได้นะคะค่ะเป็นสวนศาลาล้านนานะคะปูนปั้นแบบล้านนานะคะคิ้วบัวแบบล้านนาค่ะค่ะตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณบ้านหลังเล็กนะคะซึ่งเป็นบ้านรับรองบ้านหลังนี้ก็มีขนาดพื้นที่ใช้สอยประมาณ120 ตารางเมตรได้ค่ะนะคะเป็นบ้านหลังเล็กที่มี1 ห้องน้ำนะคะห้องน้ำก็ไม่เล็กนะคะมีห้องอาบน้ำนะคะซึ่งเป็นชาวเวอร์ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะเดี๋ยวด้านนอกนี่นะคะจะเป็นประตูรั้วนะคะด้านบ้านหลังนี้ค่ะมีประตูรั้ว2 ที่คือตรงรั้วด้านโรงจอดรถและรั้วด้านนี้นะคะซึ่งเป็นเรือนรับรองก็สามารถจอดรถได้นะคะประมาณ 2-3 คันแต่ว่าไม่มีหลังคาคลุมนะคะแต่อันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งของที่ดินนะคะตรงนี้นะคะเคยใช้เป็นโรงเรียนสอนภาษาค่ะแล้วก็จะมีที่นั่งนะคะนั่งอ่านหนังสือนะคะมีชั้นวางหนังสือเยอะแยะมากมายนะคะก็จะเป็นชั้นวางหนังสือบิวอินค่ะ
ตรงนี้อาจจะปรับปรุงเป็นส่วนของนะคะเพราะว่าขนาดเนี่ยก็คือขนาดประมาณ6เมตรนะคะคูณ8เมตรแล้วก็มีเครื่องปรับอากาศสามารถที่จะทำเป็นห้องรับแขกห้องนั่งเล่นได้นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็สามารถที่จะปรับเป็นห้องนอนนะคะหรือห้องทำงานก็ได้ค่ะนะคะเป็นห้องขนาด3เมตรคูณ5เมตรค่ะก็จะมีชั้นวางหนังสือนะคะเยอะมากๆนะคะของก็จะลกไปนะคะต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะเพราะว่าเจ้าของยังอยู่ในช่วงระหว่างการขนย้ายของนะคะฮัลโหลเดี๋ยวพาไปชมในส่วนของลานจอดรถนะคะเพราะว่ามันจะได้เห็นในมุมที่ชัดเจนขึ้นนะคะบ้านหลังนี้นะคะมีสับปะรดสีนะคะหลากหลายสีเลยค่ะหลากหลายพันธุ์นะคะตกแต่งรอบๆในสวนนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ประตูเล็กนะคะเป็นประตูทางเข้าบ้านในส่วนของลานจอดรถสำหรับแขกนะคะสามารถจอดรถใหญ่ๆได้2คันค่ะตรงนี้ก็เป็นส่วนของสวนนะคะแต่ก็เป็นอยู่ในพื้นที่ของโฉนดของบ้านหลังนี้ค่ะซึ่งมีพื้นที่ทั้งหมด324ตารางวานะคะสวนก็ยังอ้อมเข้าไปนะคะคือบ้านหลังนี้เขาจะมีรั้ว2ชั้นใช่ไหมคะคือรั้วด้านนอกแล้วก็รั้วด้านในค่ะรั้วด้านในนะคะเราก็เดินเป็นทางเดินวนรอบไปเลยนะคะต้นมะม่วงขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะเนี่ยโอ้โหเห็นแล้วนึกถึงมะม่วงน้ำปลาหวานค่ะตอนนี้อุ๋มก็พาชมบ้านทั้ง2หลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือบ้านหลังใหญ่แล้วก็บ้านพักรับรองนะคะถ้าลูกค้าชอบบ้านหลังนี้นะคะหรือชอบสไตล์ของบ้านหลังนี้นะคะและต้องการนัดชมหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถติดต่อเราได้นะคะ66 Property นะคะอย่าลืมกด Subscribe ติดตาม YouTube ของเรานะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ